ดูสภาพสุรินทร์นะครับพายุเข้ามาแล้วครับฝนอาจจะไม่หยุดครับคืนนี้ครับตกแรงมากครับทั้งวันเลยครับนี่คือสภาพหน้าห้องผมครับมีหญ้าเยอะมากครับใครอยากได้ก็มาเกี่ยวเอาเลยดูนะครับหญ้าเยอะจริงๆครับเหมือนป่าดงดิบนะครับคืนนี้ฝนอาจจะไม่หยุดไม่ต้องว่าคืนนี้ทั้งวันนี้เลยครับ